ที่บริเวณท่าเทียบเรือประมงสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเงียบเหงามีเพียงเรือประมงอวนลากสองลำที่เข้ามาเทียบท่าขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำส่งแพปลาและโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำเจ้าของแพปลาหลายรายที่ส่งสินค้าสัตว์น้ำจากท่าเทียบเรือประมงสงขลาไปขายให้กับเอเย่นที่ศูนย์ซื้อขายสินค้าสัตว์น้ำในประเทศมาเลเซียต่างได้รับผลกระทบจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้คลื่นลมในอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นสูง2เมตรจนไปถึงวันที่31มกราคม2562เรือประมงฝั่งอ่าวไทยไม่นำเรือเข้าและไม่นำเรือออกจับหาปลาไม่มีสินค้าสัตว์น้ำส่งขายที่มาเลเซียจึงมีความจำเป็นต้องสั่งสินค้าสัตว์น้ำจากจังหวัดระนองฝั่งอันดามันเดินทางรถยนต์ส่งให้กับแพปลาส่งขายให้กับเอเย่นศูนย์ซื้อขายสินค้าสัตว์น้ำในประเทศมาเลเซียหลังจากมาเลเซียได้มีออเดอร์สั่งเข้ามาเป็นจำนวนมากเพราะทางมาเลเซียคลื่นลมแรงเช่นเดียวกันทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศในวันนี้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องกับมีลมแรงสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังปรีชาสถิตย์เรืองศักดิ์รายงาน